สวัสดีครับคลิปนี้เป็นการรีวิวเสียงโม่ตัว Ultra Team ปี 2018 นะฮะซึ่งเป็นตัวใหม่นะครับที่ได้เซรามิกมาเลยนะฮะ6ลูกรวมล้อหน้าหลังนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องไปเปลี่ยนกันแล้วนะฮะในราคาเพียง 15,900 บาทเท่านั้นเองนะฮะยังไงเรามาฟังเสียงกันเลยดีกว่านะครับอีกรอบนึงฮะครับ